ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาเริ่มกำหนดขนาดกันก่อนนะครับเอาร่างแบบคร่าวๆก่อนนะร่างแบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้เสา4ต้นชืบเสา4ต้นนะครับนะเสร็จแล้วมีคาดนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็มีข้างล่างหน่อยนึงนะครับแล้วก็ล้างตรงนี้หน่อยได้มาประมาณนี้แล้วนะครับกำหนดขนาดจากความยาวของตู้ปลานะครับตู้ตัวนี้มันรู้สึกจะ48 นิ้วครับ48 นิ้วจริงด้วยตู้48แต่ผมไม่ถนัดเป็นนิ้วนะฮะถนัดเป็นเซนนะครับก็เอาความยาว122 เซนนะครับ122 เซนนะครับความกว้างเท่ากับ52กว้างตัวนี้52นะครับความสูงนะครับความสูงนี่ขึ้นกับเหล็กที่มีนะผมมีเหล็กขนาดเท่านี้นะครับเหล็กขนาดนี้ก็สูงเท่านี้ครับเอาคร่าวๆเลยแล้วกันนะฮะอันนี้มัน76 เซนครับก็เป็นสูง76 เซนนะสูง76 เซนนะครับนะแล้วก็ตรงนี้เว้นสัก10 เซนแล้วกันนะครับเหล็กนี้เราต้องลดขนาดลงไปนะครับลดขนาดความกว้างนะก็ลดลงไป5 เซนนะครับวัดจากตัวเหล็ก2 อันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องมาลบกับ52ครับก็จะเหลือเท่ากับขนาดของเหล็กตัวนี้เหล็กท่อนนี้ซึ่งจะได้ประมาณ47 เซนแล้วก็ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีเหล็ก47 เซนทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8เส้นนะครับ47คูณตัวนี้อาจจะลดเหลือ3ก็ได้3ก็6นะครับ6 อันหรือ8 อันนะครับจากนั้นความยาว120 เซนนะครับเหล็ก120 เซนคูณด้วย4 เส้น1 2 3 4นะก็จะได้คูณด้วย4 เส้นนะครับนะแล้วก็เสา76 เซนเสา76คูณ4เนี่ยครับนี่คือขนาดเหล็กทั้งหมดที่เราจะต้องหามานะครับก็ผมหาได้คร่าวๆแล้วนะครับตัวนี้4 เส้นนะครับครับเนื่องจากว่าเหล็กเป็นเหล็กเศษนะครับเก็บเศษมาทำนะก็เลยต้องต่อครับนะเพราะว่าจะทิ้งก็เสียดายนะครับนะก็เลยมาต่อตัวสั้นนี้เอาไว้คาดขวางนะครับต้อง6 ชิ้นนะครับแล้วก็ขา4 ขานะครับคราวนี้เราก็มาเตรียมตัวการเชื่อมกันนะครับเชื่อมอุปกรณ์ช่วยตัวสำคัญเลยก็คือเจ้านี่ครับฉากแม่เหล็กเนี่ยนะครับตัวนี้ต้องค่อนข้างจะใช้งานบ่อยเลยนะฮะซื้อได้ตาม Lazada ก็มีครับเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกก็จับฉากไปเลยครับ ค
ขาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็แต้มครับต้องเชื่อผมเชื่อนะร้านก็ปิดครับไม่ดีครับคุณเป็นเด็กตอนนี้งานเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเป็นแฟรงกินสไตล์เลยนะฮะปะปูนะครับรอยต่อเพียบนะฮะนี่นะครับเหมือนแฟรงกินสไตล์ดีไหมครับทำจากเศษเหล็กเหลือใช้นะครับมาต่อกันนะนี่ครับเหลือชิ้นไหนก็เอาชิ้นนั้นเลยครับทันหยิบชิ้นไหนก็ชิ้นนั้นนะเดี๋ยวต่อไปเป็นงานสีนะครับทาสีที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็นสีรองพื้นโลหะนะครับเป็นสีน้ำมันนะฮะตัวนี้นะครับของ TOA นะฮะแต่ว่ามันเขาเขียนว่าสูตรแห้งเร็วนะแต่ผมว่ามันยังไงมันก็แห้งช้าอยู่ดีนะครับนะเดี๋ยวมาทานครับครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับขาตู้ปลานะครับนะแฟรงกินสไตล์นะฮะ เป็นตัวต่อแหลกเลยนะครับนะเป็นเหล็กต่อเป็นชิ้นเลยนะครับนะเนี่ยครับก็ได้มาประมาณนี้นะครับวางตู้48นะตู้นี้ตู้เก่าครับนะอยู่ข้างนอกบ้านขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ